บทเรียนนี้เราจะมาศึกษาและทบทวนกันเรื่อง punctuation หรือเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาอังกฤษกันถึง 14 ชนิดเลยค่ะ โดยครูจะแบ่งเนื้อหาเครื่องหมายวรรคตอนออกเป็น 2 วิดีโอ และส่วนที่เป็น capitalizations การใช้ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ ก็จะเป็นอีก1วิดีโอ เราจะดูวิดีโอ 3 ตอนติดต่อกันไปเลยนะคะ punctuation คือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้ในการเขียนภาษาอังกฤษเครื่องหมายวรรคตอนแต่ละชนิดทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะใช้แยกคำแยกวลีแยกประโยคหรือจะช่วยเน้นให้เห็นองค์ประกอบของประโยคให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือเข้าใจได้ถูกต้องตามที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อผู้เรียนทุกท่านควรทำความคุ้นเคยและใช้เครื่องหมายวรรคตอนทุกชนิดให้เป็นและถูกต้องค่ะ punctuations หรือเครื่องหมายวรรคตอนมีความสำคัญมากนะคะการวางเครื่องหมายวรรคตอนผิดที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดหรือสื่อความหมายที่ผิดไปเลยได้ค่ะเช่น I am so hungry let's eat mom กับ I am so hungry let's eat mom ประโยคแรกคุณแม่ได้กลายเป็นอาหารของเราไปแล้วส่วนประโยคที่สองเรากำลังชวนคุณแม่ทานข้าวค่ะเพราะเราหิวมากเครื่องหมายวรรคตอนช่วยผู้อ่านข้อความที่สื่อมาได้ง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้นเครื่องหมายวรรคตอนช่วยเว้นวรรคข้อความและยังช่วยเน้นความคิดบางตอนในเนื้อหาที่อ่านได้ด้วยและเครื่องหมายวรรคตอนทำให้ข้อความเชิงโต้แย้งและข้อกล่าวอ้างในงานวิจัยมีความรัดกุมแข็งแรงถูกต้องและชัดเจนค่ะมาดูเครื่องหมายวรรคตอนอันแรกกันนะคะเครื่องหมาย period หรือ full stop ค่ะเราใช้เครื่องหมายนี้กันเมื่อไหร่ดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลย period คือเครื่องหมายมหภาคใช้เพื่อปิดท้ายประโยคคำสั่งเช่น listen carefully ใช้เพื่อปิดท้ายประโยคบอกเล่าเช่น Mary Jo attentively listened to her favorite lecturer ใช้กับตัวย่อต่างๆเช่นวุฒิทางการศึกษา PhD จุดหลัง H และหลัง D ตัวใหญ่นะคะใช้กับ abbreviation ก็เป็น ABBR จุด Mr. and Mrs. และเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา Washington DC ย่อมาจาก District of Columbia เราใช้ period กับตัวเลขที่วางหลังหลักหน่วยเมื่อนับเป็นจำนวนเงินหรือจะใช้เป็นจุดทศนิยมเหมือนตัวอย่างนะคะและยังใช้ period ในอีเมลได้อีกด้วยค่ะ question marks หรือเครื่องหมายคำถามชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเราต้องใช้เมื่อเป็นประโยคคำถามหรือเป็นประโยคที่แสดงความไม่ชัดเจนหรือไม่มั่นใจก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งในประโยคนี้ต้องการแสดงความไม่แน่ใจว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยล่าสุดมีกี่คนแล้วแต่น่าจะประมาณ 3,000 คนก็เลยใส่ question mark เอาไว้ค่ะ exclamation marks หรือเครื่องหมายอัศจารีใช้ปิดท้ายประโยคอุทานเพื่อแสดงความตื่นเต้นประหลาดใจหรือเป็นคำสั่งที่แสดงอารมณ์เช่นWhat a beautiful day. Sit down. Shh. Be quiet. แต่ในงานเขียนเชิงวิชาการเรามักจะไม่ใช้เครื่องหมายนี้กันนะคะและเครื่องหมายอัศจารีในประโยคใส่ได้เพียงเครื่องหมายเดียวเท่านั้นห้ามใส่เกินมาเหมือนตัวอย่างวลีนี้ค่ะ commas หรือเครื่องหมายจุลภาคที่ผู้เรียนทุกท่านคุ้นเคยกัน และเราใช้กันถูกต้องหรือเปล่าเครื่องหมายจุลภาคใส่ได้ที่ไหนบ้างคะในประโยคแรกใช้เพื่อแยกวลีหลายวลีที่เรียงตามกันมาเช่น The new smartwatch has a multifunction task for example a telephone assistant fitness and GPS trackers a health supporter and a task reminder ในประโยคที่2ใช้ขั้นวลีขยายที่ใช้เกริ่นนำประโยคและวลีหลักของประโยคเช่น In the first phase of the experiment, researchers found many intriguing pieces of information. และในประโยคที่3
นอกจากจะขั้นสองความคิดแล้วยังเกี่ยวสองความคิดนี้ให้มีความสัมพันธ์กันอีกด้วยเช่น While the epidemiologists are busy gathering health information, the doctors and all hospital staff are assiduously taking care of the coronavirus victims. ตัวอย่างข้อที่ 4 เครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมาถูกนำมาใช้ขั้นหน้าและขั้นหลังวลีที่ใช้ขยายคำนามที่มาข้างหน้า เช่น Abraham Lincoln, the 16th President of the United States of America, fought to end slavery but was later assassinated. ตัวอย่างที่ 5 เครื่องหมายจุลภาคที่ใช้ขั้นวลี direct quotation ที่มาข้างหน้าหรือข้างหลังเครื่องหมายคำพูดค่ะ เช่น Professor Shalit repeated his instruction คอมมาตรงนี้นะคะ before the end of this semester, which is tomorrow, all your thesis proposal must be submitted. ตัวอย่างที่ 6 ใช้ขั้นสองความคิดที่ขัดแย้ง I am good at mathematics, but I fail when it comes to language arts. ตัวอย่างที่ 7 ใช้ขั้นข้อมูลที่อยู่อาศัย เช่น 305E Debede Apartment, Lake Austin Boulevard, Austin, Texas 78705. ตัวอย่างที่ 8 ใช้ขั้นวันที่และปี เช่น My best friend was born on September 22nd, 1965. ตัวอย่างที่ 9 ใช้หลังวลีที่ขึ้นต้นจดหมาย Dear Dr. Nadia, และตัวอย่างสุดท้ายใช้ปิดหลังวลีที่ใช้ลงท้ายจดหมาย Best regards และก็คอมมาค่ะ Semicolon หรือเครื่องหมายอัตภาคทำหน้าที่คล้ายๆกับเครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมานะคะเพียงแต่ขั้นข้อมูลที่ใหญ่กว่ามากเครื่องหมาย Semicolon จะวางไว้หลังประโยคอิสระและเชื่อมกับ conjunctive adverb หรือคำวิเศษที่ใช้เชื่อมประโยคนั่นเองเช่น however, therefore, nevertheless, nonetheless, moreover, meanwhile, furthermore, otherwise, hence, thus และ consequently เครื่องหมาย Semicolon ยังสามารถเชื่อม2ประโยคอิสระที่มีตัวเชื่อมต่อไปนี้ด้วยกันนะคะ as a result, at any rate, for example, indeed, in fact และ on the other hand ถ้าใช้เครื่องหมายคอมมาแทน Semicolon เมื่อไหร่จะถือว่าเป็นความผิดแบบ comma splice หรือเป็นความผิดเครื่องหมายวรรคตอนซึ่งมักจะพบความผิดประเภทนี้ในหมู่ผู้เรียนภาษาอังกฤษบ่อยครั้งค่ะเครื่องหมาย Semicolon ห้ามใช้นำหน้าเครื่องหมายคำพูดและห้ามใช้นำหน้า list รายการต่างๆด้วยนะคะมาดูตัวอย่าง Semicolon หรือเครื่องหมายอัตภาพกันต่อเลยค่ะตัวอย่างแรกเป็นคำอวยพรของพระสันตะปาปาฟรานซิสSemicolon จะขั้นประโยคอิสระแต่ละอันในขณะที่ร้อยแต่ละถ้อยความไว้ด้วยกันทำหน้าที่คล้ายกับคอมมาแต่ขั้นข้อมูลที่ใหญ่กว่ามากค่ะตัวอย่างค่ะ Rivers do not drink their own water. Trees do not eat their own fruit. The sun does not shine on itself, and flowers do not spread their fragrance for themselves. Living for others is a rule of nature. มาดูตัวอย่างถัดมานะคะ Semicolon ขั้นวลีอิสระและเป็นวลีที่นำหน้าด้วยตัวเชื่อม conjunctive adverb ซึ่งในตัวอย่างข้อนี้เราจะใช้ however ค่ะ Good films often spawn sequel. However, the sequel rarely match the originals in quality. และ Semicolon ในตัวอย่างสุดท้ายขั้น2วลีที่เป็นอิสระต่อกันแต่จะมีตัวเชื่อมแสดงสัมพันธภาพของทั้ง2วลีในตัวอย่างนี้แสดงความเป็นเหตุเป็นผลกันด้วย as a result ดูตัวอย่างค่ะ The film's pre-release publicity has been enormous. As a result, opening day crowds broke all records.